สบายดีท่านผู้ชมสบายดี FC สาวน้อย FC อุ้งอิงเนาะเป็นจังใดอุ้งอิงไปฮอดโดมปึ๊บเนาะทั้งโดมก็อิ่มหม่ำสำราญทั้งน้ำทั้งลูกซีนเห็นบ่เพียงแต่อุ้งอิงก้าวขาเข้าไปฮอดโดมในบ้านแพงลูกวงต่างๆก็มีโชคมีไซไปแล้วเฮียบห้อยเนาะมีคนมาเหมาน้ำเหมาในมีคนมาเหมาลูกซีนแจกกันทางวงเห็นบ่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างมหัศจรรย์บ่คนอ้อมข้างอุ้งอิงนี่จะได้โชคได้ไซจะมานไปพร้อมๆกันบ่ว่าอุ้งอิงจะก้าวขาไปฮอดใดบริเวณนั้นจะมีความสุ่มซื่นจะมีความสุขจะได้รับผลเนาะจะได้รับผลพร้อมๆกันเลยต้องขอบใจเนาะ FC ทันนี่คงจะเป็น FC ตัวจริงนั่นแหละเนาะมาเหมาน้ำเหมาในเหมาลูกซีนให้แกลูกวงทั้งหลายได้รับได้กินกันอิ่มหม่ำสำราญอิ่มท้องอิ่มไส้อิ่มพุงไปหลายชั่วโมงเติมเนาะก็คือตอนนี้ก็อุ้งอิงก็ซ่อมน่าจะซ่อมแล้วล่ะบ่ฮู้ว่าแรงนี่อุ้งอิงจะยังจะอยู่ต่อบ่จะอยู่ที่บ้านแพงต่อบ่เนาะแต่ว่าอุ้งอิงบ่ได้นอนอยู่ในโดมเบิ่งหั่นเนาะบ่ได้นอนอยู่ในโดมอุ้งอิงจะออกไปนอนอีกหม้องนึงเนาะอีกหม้องนึงแต่บ่ฮู้ว่าจะไปนอนเฮือนญาติบ่มีเฮือนญาติเฮือนนั่นติน่าจะเป็นโฮมสเตย์หรือโรงแรมอีหยังสักอย่างเลยเนาะเอาค่อยมาติดตามกันเนาะก็คืออุ้งอิงก็ซ่อมไปฮอดปึ๊บก็ไปลองซิมมันน่ะอย่างซอยจุก่อนเนาะซอยจุน่าจะเป็นของเสียอามบ่เอามาไปซิมซอยจุแล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปที่เวทีเฮาเห็นเวทีของสาวน้อยวงนึงก็บ่ทันตกแต่งอีหยังหลายเทื่อเนาะบ่ทันตกแต่งอย่างหลายแล้วเฮาก็ยังเบิ่งบ่ออกเทื่อว่ารูปแบบวงของสาวน้อยนึงจะสู้ของวง2ได้บ่เนาะตามที่บอสโจเพิ่นเว้าเพิ่นการันตีมาว่าเฉียบขาดกว่าวงหนึ่งหลายเนาะเฉียบขาดกว่าวงหนึ่งหลายเฮาก็เอาใจช่วยเนาะหวังว่ามันจะออกมาดีเพราะว่า4มื้อสร้างน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับวง2นั่นแหละที่เขาเจ้าเฮ็ดน่าจะเป็นสร้างตระกูลเดียวกันถ้าแบบออกมาดีสร้างเพิ่นก็สร้างสรรค์ออกมาคักโดยการคุมงานของปาอำนาจลุงของอุ้งอิงนั่นเองเนาะโตอุ้งอิงคือสมเฮาฮู้จักกันดีแหละเนาะส่งอุ้งอิงบ่มาที่โดมนี่นะความเงียบความเหงาก็จะแตกต่างไปเนาะสำหรับเฮาผู้เป็น FC อุ้งอิงนี่เห็นคลิปใดอยู่ในโดมเห็นก็เบิ่งผ่านๆไปเบิ่งแล้วก็กดเบิ่งแล้วก็ปัดผ่านๆไปเนาะเพราะบ่มีอุ้งอิงเด้จะติดตามคลิปใดที่มีอุ้งอิงติดตามโตใดที่มีเกี่ยวข้องกับอุ้งอิงเนาะเฮาก็สิติดตามไปติดตามอย่างใกล้ชิดล้นแหละเพื่อหาข้อมูลเนาะเบิ่งแล้วก็ยิ้มไปหัวไปมีความสุขไปคลิปนี้นอกจากจะได้ซ้อมห้องรำทำเพลงแล้วก็จะมีแม่ผู้นึงนั่นแหละเนาะเราคอยมักแต่ว่าจำชื่อเราบ่ได้ผู้นี้น่ะเราน่าจะอยู่ในเบื้องหลังบ่หรือว่าเราเป็นแดนเซอร์ก็บ่ฮู้เนาะเราคอยจะถ่ายรูปอุ้งอิงมาตลอดแล้วพออุ้งอิงมาแล้วก็จะให้อุ้งอิงเซ็นเพื่อไปแจก FC เพื่อไปนั่นต่างๆเนาะตัวใดอุ้งอิงมักเราก็ให้อุ้งอิงเนาะเราซื้อหยังจำบ่ได้เนาะผู้นี้แล้วเราก็มีโอกาสไปช่วยอุ้งอิงกางเต้นอยู่ผู้นี้น่ะผู้กางเต้นอุ้งอิงผู้ลักๆก็คืออีหยังก็เขาเอิ้นว่าเชิญลงบ่ซื้อแท้แล้วซื้อหยังบิวตี้แล้วเขามาเอิ้นบิวตี้ผู้กางลักๆแต่มีอีกผู้นึงจะมากางช่วยกันเนาะถ้ามื้อใดบิวตี้บ่ว่างสิเนาะก็ผู้นี้แหละแล้วก็ทั้งป้ายหันเขาเขียนใส่เลยได้ซื้อพออีหยังเนาะบ่ได้บอกออกซื้อแล้วเนาะซื้อพออีหยังบอกว่า FC อุ้งอิงเหมาน้ำเหมาลูกซีนเห็นบ่ว่าแล้วว่าผู้ใดที่เกี่ยวข้องกับอุ้งอิงไปบ่อนใดบ่อนหั่นเนาะจะได้รับสิ่งดีๆตามมาตลอดคนที่อยู่อ้อมข้างบ่ว่าจะทีมงานหลังบ้านบ่ว่าจะยูทูบเบอร์เสียนอกเสียนนยูทูบเบอร์ของแดนเซอร์ต่างๆนักร้องต่างๆประจำอยู่ในวงประจำอยู่ในโดมผู้ใดเพียงแต่ถ่ายคลิปอุ้งอิงเท่านั้นเนาะยอดวิวก็สิขึ้นไวผู้ติดตามก็สิมีหลายจังซี่หั่นน่ะเนาะอันนี้แหละ
สาเหตุที่เฮ็ดให้คนอื่นมาติดตามสาเหตุที่ยูทูบเบอร์เนาะสังเกตเบิ่งยูทูบเบอร์หน้าใหม่J1 J2 จังซี่นะส่วนใหญ่แล้วไปเปิดช่องแล้วไปเฮียนน้ำบอสโจแล้วเนาะก็จะเข้าไปที่โดมไปทายก็จะนำไปที่วง1วง2ไปทายโดยเฉพาะคือวง1ปัจจุบันนี้กลุ่มยูทูบเบอร์ที่เกิดขึ้นใหม่เนาะได้ไปทายเรียบร้อยแล้วได้ที่สำคัญคือวง2นี่เนาะหลังจากที่วง2เปิดค่อยเชื่อว่ายูทูบเบอร์น้องใหม่ที่เกิดขึ้นใหม่J1 J2 นี่นะต้องลังไหลกันมาทายเพราะว่าอยากทายให้มีอุ้งอิงอยู่ในฟิล์มให้มีอุ้งอิงอยู่ในซ่องของตนเองอยู่ในวิดีโอของตนเองแล้วคนจะเบิ่งถล่มทลายและปัจจุบันนี้ยูทูบเบอร์ J1 J2 ส่วนใหญ่เนาะจะมักบนบานสารกล่าวไว้กับอุ้งอิงจะมักท่องคาถาอุ้งอิงบอกว่าเท่านั้นเท่านี้มือได้ผู้ติดตามเท่านั้นเท่านี้จะเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ก็มีหลายคนเฮ็ดได้แล้วก็ประสบผลสำเร็จเนาะประสบผลสำเร็จย้อนอุ้งอิงมีหลายคนเนาะมิวนางยักษ์เรื่อง YouTube ประสบผลสำเร็จก็ย้อนอุ้งอิงนี่คือกันเนาะฉะนั้นแล้วบ่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะบ่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าอุ้งอิงนี่มีผลเนาะมีผลต่อวงการบันเทิงเกี่ยวกับวงการหมอลำหลายเนาะยูทูบเบอร์ไผมีเฮ็ดแฟนเพจอยู่ทั้ง Facebook เนาะคือเจเบาแล้วได้ไปไล่อยู่ทั้ง Facebook เนาะไปซอกหาคำว่าอุ้งอิงเพชรบ้านแพงป๊อดโธจักตัวใดเป็นตัวแท้จักตัวใดเป็นตัวปลอมจักตัวใดเป็นตัวจริงเดี๋ยวนี้นะแม่ทั้งเพจของพ่อเอกแม่หน่อยคือกันพ่อแม่ของอิงนะมีฮอตเป็น10ของอิงก็มีฮอตโอ้ยนับจนบ่ได้จักตัวใดแล้วเป็นเพจแท้เพจปลอมของอิงจะเข้าไปติดตามตัวใดดีบางตัวใส่ชื่อว่าอุ้งอิงเพชรบ้านแพงอยู่แต่กดเข้าไปหั่นมันละบ่มีเห็นรูปอุ้งอิงพอรูปเป็นเว็บการพนันเว็บอย่างต่างๆอ้วนเฮาไปลิ้นเบี้ยเจี้ยไพ่ไปก็มีสินะบางคนนี่บ่เฮ็ดเกี่ยวกับอุ้งอิงแต่ขึ้นชื่ออุ้งอิงซั่นบางทีก็อุ้งอิงแฟนคลับหมายความว่าให้มีคำว่าอุ้งอิงอยู่ในหั่นคนก็จะเข้าไปเบิ่งคนก็จะเข้าไปติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาเรื่องราวดีๆเนาะพออุ้งอิงมาทั้งแดนเซอร์ลูกวงในวงก็ลาปากกันไปมื้อนี้ได้กินน้ำฟรีได้กินลูกชิ้นฟรีจากพอฮักจาก FC อุ้งอิงที่เขาจัดให้เรื่องราวแบบนี้นี่มีกันมาตลอดเนาะ FC อุ้งอิงนี่คอยจะเมานั่นเมานี่มาส่งให้สมัยตะกี้เฮาเห็นนะเมาเข้ากองเมาอย่างต่างๆมาให้อยู่หลังเวทีหลายๆก็ล้วนแล้วได้เป็น FC อุ้งอิงหมดเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะ FC อุ้งอิงเนาะแล้วลูกวงก็ได้กินย้อนอุ้งอิงนั่นแหละคันสิเว้าเนาะ FC เมาให้เด้พออุ้งอิงมา FC จึงเมาเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้แหละฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เด้อเนาะถึงว่าคลิปนี่บ่เป็นตาน่าสนใจก็แต่ว่าได้เว้าเรื่องราวเกี่ยวกับอุ้งอิงก็ขอให้เบิ่งให้จีเบาลาวแน่เนาะคลิปนี้ฝากไว้สำนี้แหละสบายดี